side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. เอา CIF มาเที่ยวป่าสำรวจน้ำตกล้างครับหลังจากที่ไม่ได้ขับกันไป90 ปี98 ปีแล้วครับนี่แล้วก็มากัน2 คันครับดำแดงโอเคเราไปดูกันน้ำตกล้างเป็นยังไงมันจะเอี่ยมอย่างที่เขาปึ๊บนี่เรามี2 แยกทางไหนไปชุบเลือก1 2 3กูไปซ้ายน้ำไม่มีเลยครับโอ้โหไม่รู้เราจะเจออะไรก่อนนะครับระหว่างน้ำตกกับงูมันสร้างอุดมสมบูรณ์มากเลยครับโอ้โหได้ยินเสียงน้ำไหมครับได้ยินไหมครับท่านผู้ชมดิวจำทางออกไว้นะวันนี้เราอาจจะโดนงูเอาไปแดกก็ได้โอ้โหดิวน้ำตกปกติเยอะกว่านี้นี่เรามาแรงกันแล้วนี่เราแค่จะมาหาที่นั่งกินไก่นะครับวันนี้เราจะมากินมื้อเที่ยงกันในป่าซ้ายหรือขวาฮะนี่จะเป็นรูคิตตี้นะครับคิตตี้น่าจะอาศัยอยู่ใต้ดินนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูมิกกี้เมาส์นะครับสังเกตว่ารูมิกกี้เมาส์ปากรูจะเป็น3 เหลี่ยมนะครับอันนี้ความรู้เนี่ยครับนี่เป็นรูมิกกี้เมาส์แล้วที่โผล่ออกมาจากรูนี่คืออะไรครับไหนครับนะครับตามธรรมชาติไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับนี้ดูจากขนาดแล้วว่าใหญ่อยู่ครับน่าจะเป็นเถาปีถ้าเถาวันจะประมาณนี้ครับอันนี้คือเถาปีมีเถาปีนะครับนี่แหละครับน่าจะหลายปีแล้วเลยสาระล้วนครับท่านผู้ชมตอนนี้เดินเข้ามาประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็เจอแหล่งน้ำแรกตลอดทางที่มาแห้งหมดเลยไปต่อกว้างดิสัตว์กล้องซูมไม่ได้ด้วย
ยังไงก็ถ้ามันมาก็เจอกันปากทางนะบิว โอ้โหทางไปทางไหนวะเนี่ย อืมไม่มีเลย ตรงนี้คอยล้างจาน เฮ้ยนกไหน เนี่ย น่าจะต่อน้ำเข้าไปใช้ในวัดนะโหเฮ้ยรูเลยเต็มเลยวะเฮ้ยเหมือนลอยน้ำมาถึงนี่เลยเหรอ มาได้ไงวะ เออ อาจจะมีพญานาคพ่นน้ำ น้ำกระชอก แล้วก้อนหินก้อนนี้มันร่วงลงมาเปล่า เออเป็นไปได้ ปุ้มน้ำก็เด่นไปนู่น โอ้โหทฤษฎี ได้วะ สุดยอด โอ้ ไม่มีน้ำเกิดอยู่นี่ อืมเริ่มยากขึ้นแล้วครับ ไหนที่มีรู เฮียน่ากลัวว่ะ ไปเดี๋ยวได้นี้ อย่าซิอันนี้ตัวอะไรเราก็ตกใจหมด หางมันยาว หมดแล้วตรงนี้ไม่มีก็ไม่มีแล้ว โอ้มีแต่นิ่งเลยว่ะ ไม่ไหลเลย เดี๋ยวข้างบนสวยแล้ว ไป ถ่ายอยู่ใช่ไหมเนี่ยพี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย อายุ มันจอมันดำอย่างเงี้ย มันตั้งหมดหมดออโต้ไว้ นะครับ โอ้มีน้ำไหลนิดนึง นี่ครับน้ เมื่อกี้เราเจองูแล้วเหรอครับ ำใช่ครับเจองูแล้ว1 ตัว แต่ว่านี่แหละครับธรรมชาติอุ้ยค้างคาวเสียชีวิต โอ้โหมีค้างคาวด้วยนะครับ ค้างคาวเสียชีวิตครับ เห็นไหมอุดม ค ส รั ม บ บูรณ์มาก ทำไมค้างคาวถึงเสียชีวิต เราต้องตามหาสาเหตุ โอ้เนี่ยเคยมาเล่นแล้วตรงนี้ ล้างเป็นที่เรียบร้อย หลายปีแล้ว ต่อป่ะ ถ้าต่อแล้วยากเลยอะต้องปีนขึ้นหินตรงนี้ เห็นไปนู่นเลยอะ หรือไปก่อน เอาไม้มา ไม้มา โอ้โหมี หืม ต้องไปอย่างนี้ นั่นแหละ ค่อนข้างชันนะครับ ต้องใช้ไม้หรือคนทับก่อนนะครับ โอ้ยระวังหลุมนะครับระวังนะครับบิว โอ้โห แห้งหมดเลย อะไรวะ ฮะ ไม่เห็นอะไร เสียงอะไรวะ เสียงบิวเสียงอะไรวะ เสียงอะไรนี่ครับคือทางลงเราจะกิ้งลงเลยนะครับ จะลงง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ทางสะดวก นี่ครับ เราจะกิ้งลงแบบง่ายๆเลยนะครับ ไหลไปเลยต้องนะ เราจะโยนกล้องทิ้งไปเลยนะครับ นะครับมันต้องไหลลงอย่างนี้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ โอเค พอใจ ไม่ต้องไหลลงน้ำเมื่อกี้นะฮะเลยนะ อืม
นั้นมากี่คนวะ6 คน แล้วเนี่ย เข้าไปจนแบบจะมืดแล้วอะตัวกลับไม่ทันนะ มันต้องมาแต่เช้า ไปเจอหลังแตนโดนต่อยกัน2 คน 3 คนโดนต่อย3 คนวิ่งกันวงแตกหมดเลยใช่ไหมเล่นน้ำเลย ดีนะมันยังมีน้ำอยู่ แสงจัดไป give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high.